สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะยังมีเมนูเด็ดนะคะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็มีรสชาติที่จัดจ้านทีเดียวค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็คือเมนูยำมังคุดนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบการทานมังคุดอยู่แล้วเนี่ยขอบอกว่าห้ามพลาดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะส่วนผสมเมนูยำมังคุดกุ้งสดลวกสุกหมูสับลวกสุกมะเขือเทศราชินีขึ้นช่ายซอยน้ำมะนาวพริกซอยหอมแดงซอยกุ้งแห้งแบบจืดใบสะระแหน่น้ำปลาและสุดท้ายน้ำตาลทรายค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูยำมังคุดกันเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะแค่แบบผสมอย่างเดียวนะคะน้ำตาลทรายค่ะน้ำปลาค่ะมะนาวสำหรับตัวมะนาวนะคะก็ก่อนจะใช้ก็นำไปล้างก่อนนะคะล้างทั้งลูกเลยเพื่อกันไม่ให้น้ำมันหอมระเหยที่อยู่บนเปลือกของเขานะคะอาจจะทำให้ตัวน้ำมะนาวมีรสขมได้ถ้าเราเอาไปล้างมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะดิงก็จะคนให้ตัวน้ำตาลทรายของเราละลายจนหมดเลยนะคะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลทรายของอิงก็ละลายเรียบร้อยเราก็จะใส่พริกซอยลงไปนะคะสำหรับพริกซอยนะคะก็ตามใจชอบเลยค่ะใครอยากได้เผ็ดมากๆก็อาจจะใส่เพิ่มลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ลดปริมาณลงได้ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็สามารถที่จะชิมรสได้ตามใจชอบเลยค่ะต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวหมูสับลวกสุกแล้วก็กุ้งลวกสุกกันค่ะเราก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเราก็ใส่ตัวมะเขือเทศค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่พระเอกของเราเลยค่ะก็คือมังคุดนั่นเองแล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันเลยค่ะสำหรับตอนทำก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าหากเราซื้อมังคุดที่มันค่อนข้างที่จะแบบสุกแล้วนะคะเนื้อเขาก็จะค่อนข้างแบบนิ่มสักนิดนึงก็ค่อยๆคนเบาๆแล้วก็หอมแดงค่ะขึ้นช่ายซอยแล้วก็กุ้งแห้งค่ะสำหรับกุ้งแห้งที่อิงเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นกุ้งแห้งชนิดจืดนะคะเพื่อนๆก็ตอนซื้อมาก็ถามแม่ค้าก่อนหรือว่าชิมเอาก็ได้นะคะหรือว่าถ้าแบบบางคนซื้อแบบเค็มมาแล้วก็นำไปล้างน้ำก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็ผึ่งให้แห้งก็ค่อยนำมาใช้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเตรียมโต๊ะไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำมังคุดของเรานะคะเดี๋ยวอิงจะเอาสาระแหน่นะคะมาตกแต่งเล็กน้อยค่ะโอเคค่ะก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะยำรสเด็ดนะคะที่น่าทำทานมากๆเลยค่ะแถมวิธีการทำง่ายมากๆด้วยถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะที่อยากจะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ